สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Fight Sport X Nano Universe รหัส SBSA 273เรือนนี้กันนะครับก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมทุกๆซีซั่นนะครับที่ทางแบรนด์ Nano Universe เนี่ยซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านพวกรีเทลในญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีการไปคอลลาบอเรชันกับ Seiko Fight ในการออกนาฬิการุ่นพิเศษมาประจำปีแล้วก็ประจำซีซั่นนั้นๆนะซึ่งที่มันผ่านมาโมเดลที่ถูกเอาไปคอลแลบเนี่ยมันจะเป็นพวก Seiko Fight Sport 42 มิลนะครับไซส์มาตรฐานเลยแต่ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ Seiko เขาเปิดตัว Seiko Fight Sport 38 มิลนะทางแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ามีการหยิบเอารุ่น 38 มิลเนี่ยไปทำรุ่นพิเศษกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเนี่ยดีใจมากเพราะว่าผมเฝ้ารอการคอลแลบของรุ่นเล็กมานานมากๆแล้วคือ42มิลผมก็ชอบแหละแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ใส่ยากไปนิดนึงสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับถึงแม้ว่าลักทูลักเขาจะทำมาดีมากนะใส่ได้ง่ายแต่ว่ายังไงมันสู้38มิลไม่ได้อยู่แล้วซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะโดยที่ต้องบอกว่าที่มันผ่านมาเนี่ยเวลาทางแบรนด์เสื้อผ้าอย่างเช่นพวก Nano Universe นะครับพวกชิปพวกร้านต่างๆทิกแท็กอะไรแบบนี้นะครับที่เอาไปคอลแลบมันจะไม่ค่อยโดดเด่นมากเพราะว่ามันเหมือนแค่เอาไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เช่นเปลี่ยนขอบเบเซลเป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงก็เรียกว่าเป็นรุ่นลิมิเต็ดได้ละคือที่มันผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่มีความหวือหวาเลยมันธรรมดามากนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะละแล้วก็มีความเติมนั่นเติมนี่จนรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นพิเศษแน่ๆถึงแม้ว่าจะไม่ต้องมีอะไรมากำกับก็ตามซึ่งเราจะมาลงดีเทลกันนะครับอันดับแรกนะสิ่งที่ทำให้เรือนนี้มันดูยูนิคแล้วก็ดูแตกต่างกับเรือนอื่นๆเลยเนี่ยคือเรื่องของหน้าปัดนั่นเองนะครับหน้าปัดด้านในเนี่ยจริงๆเลเยอร์มันเหมือนเดิมเลยมันเป็น Seiko Fight Sport รุ่นเล็กธรรมดานี่แหละแต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือเรื่องของลูมคือลูมของเรือนนี้เนี่ยมันจะมี2สีอยู่ในลูมเดียวกันนะครับก็คือว่าง่ายตัวลูมปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีขาวล้วนไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้มีการเล่นแกรเดียนอะไรมากแต่ว่าอันเนี้ยขอบของรูมมันจะเป็นเขียวแบบอมเทอร์ควอยส์เข้มๆนะครับแล้วก็ตรงกลางของรูมที่เป็นเนื้อหลักมันจะเป็นสีออกแนวเทอร์ควอยส์จางๆอ่อนๆซึ่งถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะเราก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แกรเดียนอะไรหรอกมันเป็นขอบที่ตัดสีกันชัดเจนมากๆคือด้านนอกก็เข้มด้านในก็อ่อนไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราดูในระยะปกติอย่างเงี้ยนะครับเรามองผ่านๆมันจะรู้สึกไปเองนะว่ารูมมันเหมือนแกรเดียนไล่เฉดไปจากเข้มไปอ่อนซึ่งรูมเนี่ยก็เป็นรูมที่สว่างมากด้วยนะครับคือรูมิไบรท์มันแบบไม่ทิ้งเรื่องความสว่างอยู่แล้วนะเข้าที่มืดนี่คือวาบขึ้นมาแบบเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมนะแต่ว่าสีเวลาเรามองตอนที่แบบมันไม่ได้เรืองแสงมันก็ดูสวยดีแล้วก็เป็นสีที่มันยูนิคมากเลยไม่ค่อยได้พบได้เจอสีแบบนี้บน Seiko Fight Sport เลยนะครับคือนึกไม่ออกเลยว่ามันมีเรือนไหนที่ใช้ลูมแบบนี้บ้างอันนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นแรกของเรือนนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าปัดอื่นๆอาจจะมีดีเทลนิดนึงตรงนี้ด้านล่างเขียนว่า Made in Japan ซึ่งเรือนนี้เป็น JDM โมเดลขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นก็จะระบุมาชัดเจนเลยว่าเป็น Made in Japan ถ้าเกิดเป็นเรือนอื่นที่อาจจะผลิตในประเทศอื่นที่อยู่นอกเหนือจากญี่ปุ่นก็จะเขียนว่าแค่ Japan เฉยๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างกันนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะสังเกตเห็นแล้วล่ะตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือขอบเบเซลนั่นเองขอบเบเซลเนี่ยจริงๆบนเว็บไซต์เขาผมพยายามจะหาละว่ามันทำมาจากอะไรนะครับคือเห็นความเงาแบบนี้ทีแรกก็เฮ้ยทังสเตนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเงาแบบนี้มันต้องระดับทังสเตนเลยแต่ว่ามาคิดดูไซโก้ก็ไม่น่าจะใช้วัสดุระดับทังสเตนเนี่ยบนนาฬิกาที่ราคาแบบยังไม่ได้แพงมากอย่างเรือนนี้นะแล้วก็ไม่ใช่เซรามิกแน่ๆด้วยนะครับเพราะว่าความเงาระดับเนี้ยเซรามิกมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งดังนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสแตนเลสสตีลนี่แหละแล้วก็มีการขัดเงามาจนมันแบบขึ้นเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะครับซึ่งแวววาวมากผมว่าเข้ากับตัวลูมสีเขียวดีนะผมก็มองว่ามันดูแบบคลีนดูโมโนโทนดีแล้วก็ได้ความเขียวมาตัดให้มันดูไม่น่าเบื่อมากเกินไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับรวมๆแล้วถือว่าเป็นคู่สีที่แปลกตาดีไม่ค่อยได้พบได้เจอเลยแล้วก็ยังไม่ได้ประหลาดมากถึงขนาดที่ว่าหลายๆคนเห็นแล้วแบบจะโอ้ยี้เลยไม่ชอบเลยอะไรขนาดนั้นคือจะมีแหละบางคนที่เห็นแล้วแบบไม่อินรู้สึกว่าสีนี้มันประหลาดไปหน่อยแต่ว่าก็ยังพอดูได้นะครับยังไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบรับไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะผมว่าก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยก็ Seiko Fight Sport ทั่วไปเลยเครื่อง 4R สำรองพลังงานประมาณ48ชั่วโมงนะครับขึ้นลานด้วยมือได้ไม่ได้เป็นสกูดาวคลาวดึงออกมาทีนึงก็หมุนตั้งวันที่ดึงออกมาทีนึงก็หมุนตั้งเวลานะครับซึ่งวันที่ของเรือนนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างภาษาอังกฤษกับคันจิได้แบบนี้นะครับสมมุติว่าเนี่ยเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็หมุนให้มันเป็นอังกฤษได้หรือว่าถ้าเกิดอยากให้มันได้ฟีลญี่ปุ่นอ่านออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่ามีคันจิแล้วมันเท่ดีก็เลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ได้มันก็จะใช้งานได้2ระบบนะครับรายละเอียดตัวเรือนก็ประมาณนี้นะกระจกก็เป็นแฮสไลท์เหมือนเดิมไม่ได้เป็นซัฟไฟร์อะไรแล้วก็การตัดแสงสะท้อนถือว่าทำได้ระดับหนึ่งนะหน้าปัดมันสว่างมันช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่ละนะครับมันก็จะไม่เห็นสะท้อนอะไรเยอะมากตัวเคสก็มาแนวสแตนดาร์ดมาตรฐานเลยนะครับเม็ดมะยมก็จะหลบมาอยู่ตรงสีนาฬิกาเอาไว้แบบให้ขยับข้อมือได้ง่ายเม็ดมะยมไม่กวนข้อมืออะไรประมาณนั้นแล้วก็ฝาหลังอันนี้เท่ดีนะครับ
มีการสกรีนโลโก้ของ Nano Universe มาด้วยอันนี้เป็นโลโก้ของร้านเขานะครับก็อาจจะดูอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโลโก้มันดูยูนิคมันดูเท่มากแล้วก็เห็นตัวเครื่องด้านในจางๆประมาณนึงนะครับตัวเครื่องอาจจะไม่ได้เน้นสวยงามขัดมาสวยเวอร์อะไรก็ปิดมาประมาณแบบนี้ก็โอเคนะไม่ได้ต้องโชว์อะไรเยอะมากอยู่แล้วส่วนขนาดเคสไซส์ก็ตามสเปคเลยประมาณ38มิลความหนานี่อยู่ที่ 12.2 นะครับส่วนลักทูลักอยู่ที่ 42.4 เท่านั้นใส่ง่ายมากน้ำหนักอยู่ที่117กรัมนะครับอันนี้ผมตัดสายออกไปเยอะประมาณนึงนะแต่ก็ยังเหลือให้ตัดได้อีกใช้ได้เลยนะฝั่งนี้ตัดได้อีก2ข้อนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ตัดได้อีกเยอะเลยอีก3เลยดังนั้นคนข้อมือเล็กกว่าผมแบบมากๆประมาณ5นิ้วท้วน 4.5 นิ้วนี่ผมก็ยังใส่ได้นะครับบานพับมีไมโครแอดจัสต์มาให้2รูซึ่งก็อาจจะพอได้นะครับแต่ว่าถ้าได้สัก3รูนี่ผมว่าจะดีกว่าเยอะมากเลยนะ2รูแอบเสียวๆนิดนึงเหมือนกันอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับก็แน่นอนข้อมือผม5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนก็ใส่38มิลมันดูดีกว่า42อยู่แล้วนะครับเรื่องของฟิตติ้งเรื่องของความพอดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วแต่คนชอบนะผมเองเอาจริงๆนะผมก็ชอบความลุยของ42มิลเหมือนกันเพราะว่ามันก็ดูบึกบึนดีคือพอเป็นคนข้อมือเล็กผมรู้สึกว่าเวลาใส่นาฬิกาที่มันเล็กๆมากเกินไปมันก็ดูแบบเป็นคนข้อมือเล็กไปจริงๆแต่ว่าพอใส่นาฬิกาใหญ่มันก็ดูธรรมะทแมงดีมันดูโอเวอร์ไซส์ถึงแม้ว่าข้อมือเราก็ยังเล็กเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามีอะไรที่มันเต็มข้อไม้ข้อมืออยู่บนข้อมากกว่าซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่ละแต่ถ้าเกิดเอาความใส่สบาย38มิลมันใส่สบายมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่เรือนนี้มันเป็นสีเงินโมโนโทนมากๆมันก็ดูแบบเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้สปอร์ตจัดขนาดนั้นนะก็ใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนเนี่ยผมว่าจะไม่ได้รู้สึกเขินหรือว่ารู้สึกมันดูใหญ่โตดูเถอะทะอะไรเลยนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยมันก็ช่วยทำให้มันมีกิมมิคอยู่บ้างดูไม่น่าเบื่อเกินนะคือถ้าเกิดเป็นสีอื่นนี่ผมว่าอาจจะดูจืดไปเลยนะครับแต่อันนี้สีเขียวก็เก๋ๆดีคืออารมณ์ฟีลลิ่งคล้ายๆกับว่าลูมมันเรืองแสงตลอดเวลาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เข้าที่มืดซึ่งบางคนก็อาจจะชอบความรู้สึกแบบนี้นะความรู้สึกว่าเหมือนมีลูมอยู่กับเราตลอดทุกที่ทุกเวลานะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในกิมมิคที่เขาวางไว้ด้วยว่าอยากให้ฟีลลิ่งมันออกมาประมาณแบบนี้ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเรื่องขอบเรื่องอะไรก็ตามภาษาไซโก้ไฟสปอร์ตนะครับหมุนได้กลางๆไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับก็โอเคนะแต่เชื่อว่าไม่ค่อยมีคนที่น่าจะใช้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรือนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องขอบเบเซลนี่แหละเพราะว่าผมคิดว่ายังไงอนาคตมันต้องมีรอยค่อนข้างจะง่ายเพราะถ้าเกิดมันไม่ใช่เซรามิกหรือว่าไม่ได้เป็นแบบทังสเตนที่มันมีความแข็งมากๆคือเวลามันโดนขนแมวมันก็จะเป็นรอยเหมือนกับพวกขอบข้างๆอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวสักวันมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับเวลาใช้งานยังไงมันมาแน่ๆเตรียมตัวทำใจล่วงหน้าไว้ก่อนเลยว่าไอ้ขอบเนี่ยมันไปแน่ๆนะครับคือขนแมวจะมากจะน้อยเนี่ยอยู่ที่การใช้งานละแต่ว่ายังไงไม่น่าจะมีใครเลี่ยงได้นะจุดๆนี้นะก็แจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่คาดหวังว่ามันจะดูใหม่ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นคือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ขอบเงาแบบเนี้ยที่มันสามารถคงทนได้ตามการเวลาไม่มีรอยเลยเนี่ยก็ต้องเลือกแบบพวกเซรามิกหรือไม่ก็ต้องทังสเตนไปเลยนะครับอันนั้นจะแข็งกว่ามากๆสตีลเนี่ยคือเตรียมตัวรับรอยเลยนะครับแล้วก็จะมากจะน้อยเนี่ยอันนี้แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่การกระแทกของเพื่อนๆละก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับส่วนราคาของเรือนี้นะครับจากป้ายเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าเยนนะครับคูณเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่ประมาณ 10,000 แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อจากร้านพวกนำเข้ามันก็จะขายแบบ10,000ต้นๆ 12,000 13,000 14,000แถวๆนี้นะครับไม่ได้บวกกันเยอะมากแบบเท่า2เท่าอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบถูกที่สุดก็บินไปซื้อที่ญี่ปุ่นร้าน Nano Universe คุ้มสุดราคาก็กำลังโอเค10,000บวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ